สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะทบทวนเราทำอะไรบ้างในวิดีโอที่ในก่อนเรารวม React กับ Django และรวมอย่างไรครับเราใช้ React ใน Front End ของเราครับแบบนี้และใช้ Django ใน Back End ไม่มี integration ระหว่างทั้งสองมี back end ของ Django ที่นี่และมี front end ของ React ที่นี่เราใช้ fetch เราใช้วิธีของเรียกข้อมูลจาก API จาก back end และข้างใน back end ของเราครับจำเป็นต้องเพิ่มวิธี cross origin request ด้วยครับ so จำเป็นต้องไม่มี full integration อันนี้Django backend คล้ายๆกัน MongoDB คล้ายๆกัน Firebase คล้ายๆกัน any other database out there คล้ายๆกันนั่นครับ Django มีแค่ API front end ของ database แค่นั้นครับ so ในวิดีโอนี้จะร่วมกัน Python และ React ข้างใน Python project ข้างใน Django project โอเควิดีโอนี้แค่อยากระวังอันนี้ซับซ้อนมากครับแต่ใน production ผมจะแนะนำว่าใช้วิธีแบบนี้ครับเพราะว่าจะมี React แยกจาก Django และไม่ต้อง enmesh ด้วยกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าพยายามใช้รวมกันใน single application จะมีซับซ้อนมากแต่วันนี้แค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องรวมอย่างไรครับโอเค so ที่เด็กมี project แบบนี้และผมจะแสดงว่ามีโฟลเดอร์ที่นี้ Django React Full Integration และมีข้างในนั้นมีแค่ virtual environment folder ครับ so ข้างใน command prompt ของเราผมจะเข้าไป Django React Full Integration folder ผมสั่งนี้ so Django React Full Integration เป็น folder ใหม่และข้างในนี้มีแค่ไม่มีอะไรข้างในนี้ผมจะสั่ง virtual environment folder so python 3 minus module virtual environment Django with integrated with React ไม่ควรใช้ชื่อแบบนี้แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าในวิดีโอนี้ใช้วิธีนี้อย่างไรครับ Okay, so now we have Django React Full Integration and มีวิธีของเข้าไปนั้นได้ครับ so source virtual environment bin and activate alright perfect มีเปลี่ยนไปทีนี้เราเข้าไป virtual environment แล้วครับและผมไม่อยากทำทั้งหมดในอดีตอีกครั้งครับผมจะแค่ copy backend จาก CRUD React Django React ข้างในโฟลเดอร์นี้ so ผมจะแค่ copy backend folder ข้างในโฟลเดอร์นี้ครับ so cp -r // crud react และข้างในนั้นจะไปถึง Django React และ backend และ copy ถึงที่นี้ครับ // ที่นี้ so there we go so ข้างในนี้มี backend folder ที่นี้ครับlet's make this a little bit wider so it's easier to see มี backend folder ที่นี้และมี virtual environment so จะเข้าไป backend folder และข้างใน backend folder มี backend มี db SQLite มี manage และมี posts so ผมจะแค่แสดงว่า python manage run server oops ขอโทษครับข้างใน project นี้ผมลืมติดตั้ง Django และ Django REST framework และผมจะลบpip install ขอโทษครับผมจะลบทั้งหมด cores ข้อมูลโอ้ยวันนี้เขียนถูกต้องไม่ได้ okay there we go so ข้างใน Django React Full Integration ข้างใน Backend ข้างใน Backend ข้างใน Settings
so ข้างใน settings ผมจะลบ course และลบ course middleware และจะลบทั้งหมด course settings นี้ด้วยครับโอเค so with that ควรไปถึง manage run server และจะเข้าไป 127 port 8000 and perfect Django is up and running และทีนี้จะไปถึง post underscore list โอเคมี post ข้างในนี้ครับถ้าเกิดว่าอยากไปถึง post create ไปได้ครับและมี post create วิธีที่นี้ครับถ้าเกิดว่าอยากไปถึง admin page ของเราไปได้ครับและทีนี้มี post และถ้าเกิดว่าอยากเพิ่ม post this is a post inside of our new app perfect so ทีนี้จะไปถึง list อีกครั้งครับ and there we go this is a post inside of our new app okay so ทั้งหมดทีนี้ถูกต้องครับ now we're going to work on the full integration ตอนนี้เราจะเริ่ม full integration so ข้างใน back end folder ของเราครับผมจะลบ keep that up and running in that window that's fine ข้างในนี้ข้างใน folder ของเราครับ Django React Full Integration folder ข้างในนี้ I'm going to try and make everything bigger เพราะว่าอันนี้ซับซ้อนมากแล้วครับ so มี folder ของ backend cd ข้างใน backend และข้างใน backend มี backend folder มี post folder อันนี้คือแอปของเรามี db SQLite และมี manage ข้างในนี้ผมอยากเริ่มขอโทษครับที่เด็กผมจะเริ่มstart the virtual environment ถูกต้องครับขอโทษครับ source there we go ถูกต้องข้างใน virtual environment ถูกต้องครับ so ข้างใน backend ของเราครับผมจะเขียนว่า Django admin start app และเรียกว่านี้ front end อันนี้สำคัญมากเขียนว่า front end และอยากสั่งข้างใน back end folder so ผมจะตีนี้และข้างในนี้ผมจะเขียนว่ามี back end folder Django settings folder ที่นี้มี db SQLite ที่นี้มี front end folder ที่นี้มี manage.py และมี post so front end เป็น start app มี app ข้างใน Django และมี post คือ app ข้างใน Django ด้วยครับเราสั่ง post ในก่อนครับในวิดีโอก่อนครับโอเค so จะเข้าไปข้างใน front end ของเราครับและข้างใน front end มีทั้งหมดไฟล์นี้ so ผมจะ switch สลับกันถึงVisual Studio และมี front end โอเค cool so ที่เด็กข้างใน settings ไฟล์ของเราครับจะเปิด back end settings จะจะเพิ่ม front end ทีนี้เพราะว่าเป็น app จริงๆครับโอเค cool มี front end ทีนี้และมี URLs จะเพิ่ม URLs ทีนี้ด้วยครับ so path front end และข้างในนี้มี include front end dot urls และ namespace equals to front end okay cool มี path front end include front end urls และมี namespace คือ front end awesome okay หลังจากนั้นอยากเพิ่ม urls ข้างใน front end so ข้างใน front end folder จะ touch urls.py awesome มี urls.py ทีนี้ครับข้างใน front end ไม่มีอะไรข้างในนี้ so copy จากที่นี้ได้ครับ so ข้างใน urls มีลบ admin ได้ครับลบ path include ได้ครับจำเป็นต้องเพิ่ม app underscore name equals to front end ที่นี้ถ้าไม่ชัดเจนกับนี้เห็นวิดีโอข้างบนมีทั้งหมดวิธีแสดงว่าใช้ Django ถูกต้องอย่างไรครับและข้างในนี้ from front end import views
โอเคและทีนี้จะลบทั้งสองวิธีนี้และจะเปลี่ยนไป path นี้ถึงวิธีของ views.index อันนี้คือเรียกว่า default วิธีที่นี้ครับก็ได้ครับ so this will be my default path here awesome ข้างใน views ผมแค่อยากแสดงว่า define index request และ return render request และข้างในนี้ที่เด็ก return แค่อยากแสดงว่าทั้งหมดนี้ถูกต้องครับ this is a test so จะเขียนแบบนั้นแค่นั้นครับแค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่าอันนี้ทั้งหมดถูกต้องหรือไม่ครับ so let's take a look at this ไม่มี URL front end URLs โอเคมีแล้วครับ so ถ้าเกิดว่าจะมาที่นี้และมาถึง front end โอเคมี front end ที่นี้แต่ว่าไม่มีอะไรจากที่นี้ครับ so we have our app name front end views และมีปัญหาที่ไหนครับขอโทษครับ from django.http import http response โอเค cool และยังไม่มี front end ขอโทษครับเพราะว่าผมลืมเขียนว่า forward slash ที่นั่นครับ awesome so to refresh let me this is a test มาที่นี่ครับ okay cool this is a test so just remember ถ้าเกิดว่ามี error แบบนี้และคิดว่า oh no จะเกิดอะไรครับมี front end มี slash ที่นี่และมี front end ควรมี slash ข้างใน URLs ก็สำคัญมากครับ okay soเพิ่ม slash และนี่ this is a test so ทั้งหมด routing ถูกต้องครับmodel view controller เป็นถูกต้องครับเราแสดงข้อมูลถูกต้องจากที่นี้ด้วยครับและหลังจากนั้นอยาก return a web page จริงๆครับ so ติดตั้ง web page ที่นี่อย่างไรครับ so ข้างใน folder ของเราครับใน front end folder จะสร้าง folder ของ web page so maker templates และข้างใน templates มี templates folder ที่นี่ครับ soมี templates folder ที่นี่และข้างใน templates folder จะสร้าง folder ใหม่ครับจะเขียนว่า maker templates front end ซับซ้อนนิดหน่อยรู้และมี front end folder มี templates folder และมี front end อีกครั้งครับอันนี้วิธีข้างใน Python ข้างใน Django จะพยายามหา app front end ข้างใน templates folder และจะหา index.html จาก front end ที่นี้ครับ so เราจะสร้าง index.html ข้างใน templates front end index.html so แบบนี้ครับไปช้าๆที่นี่ซับซ้อนมากและถ้าเกิดว่ารู้สึกงงมากไปก่อนและเห็นอีกครั้งได้ครับ so take your time with this เราจะแค่สร้าง index.html ที่นี่ครับและข้างใน index.html ที่นี่นั่นคือ main project index ของเราครับใน React projects ของเราครับส่วนมากมี public folder และมี index.html เราจะสร้างวิธีคล้ายๆกันนี้ครับ so เราจะสร้างวิธีกับ div id root แค่นั้นครับ so we're going to have all of this doc type and everything so ผมจะแค่สร้างแบบนี้ข้างใน index.html ของเราครับ so ข้างใน project ของเรา index.html จะเขียนว่า doc และมี emit abbreviation ที่นี้และมีทั้งหมดนี้มาแล้วครับ so ที่เด็กผมจะสร้างที่เด็กผมจะแค่สร้าง div และ id equals to root และที่นี้ที่เด็กผมอยากใช้ bootstrap so ผมจะใช้ div dot container และข้างในนี้ h1 dot text center และเขียนว่า
Django is up and working okay so มี container มี text center ผมอยากใช้ bootstrap และ padding และทั้งหมดนั้นและจะใช้ styling จาก bootstrap ธรรมดาครับ so we'll use bootstrap regular อันนี้ bootstrap 5 getting started copy link นี้ได้ครับและ copy bundle ไม่ต้องใช้ JS แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มได้ครับและข้างในนี้ผมจะใช้ link style sheet ของเราด้วยครับเพื่อ styling sheet ของเราเอง so ข้างในนี้ผมอยากใช้ Django tags และข้างในนี้จะแสดงว่า css/style.css โอเค style.css มาจากที่ไหนถ้าเกิดว่ามี static tag จะจำเป็นต้อง load static โอเค cool so จะ load static แต่ว่า static มาจากที่ไหนครับ static มาจากคล้ายๆกัน templates เราจะสั่ง static folder ข้างใน front end so จะสั่ง make dir static folder ข้างใน front end so มี static folder ข้างๆ templates ข้างหลัง front end และข้างใน static inside static make dir static css และข้างใน static css จะเพิ่ม folder อีกหนึ่งเพื่อใช้ในอนาคตอันนี้เรียกว่า front end ที่นี่ด้วยครับ so front end ใช้ที่นั้นด้วย static มี css folder และมี front end folder ทั้งสองนี้ข้างหลัง static โอเค cool ทำไมใช้นั้นที่เด็ก css จะแค่ใส่ style sheet ของเรา static css และ style.css cool และข้างใน style.css แค่อยากใช้ style ยังน้อย margin 0 padding 0 และ background ใช้333เป็นมืดตึก background และ color ของ text คือเป็นสีขาวโอเคแค่นั้นครับแค่อยากแสดงมาแบบนี้ครับและข้างใน front end ไม่ได้ใส่อะไรแต่ว่าข้างใน index จะเพิ่มวิธีของ script tag ที่นี้และข้างใน script tag จะเรียกว่า static และข้างในนี้ front end และ main.js อันนี้มาจากที่ไหนครับ Where does this come from? Okay จะแสดงว่ามาจากที่ไหนครับ so ที่เด็กมีเราอยากกลับ index.html และอยากแสดงว่า Django's up and working so ที่เด็กเราจะแนะนำว่าอันนี้ทำงานถูกต้องหรือไม่ครับ so return render request ขอโทษครับเขียนผิด request front end / index.html okay so front end นี้มาจากที่ไหนครับมาจาก templates front end index.html okay so save นั้นได้และมาถึง web page ของเราและ refresh hey Django is up and working ถูกต้องครับมี css styling ด้วยทั้งหมด Django ถูกต้องOkay, now เราเพิ่ม React ข้างในนี้อย่างไรครับ Okay, hang tight. This is complicated. ผมแค่จะใช้ link นี้ครับ How to bring live reloading back to Django and React project. อันนี้เขียนว่า tutorial เก่งมากและจะแสดงว่าใช้วิธีติดตั้งDjango กับ React ถูกต้องครับ so ผมจะตามนี้และแสดงว่าใช้นี้อย่างไรครับทั้งหมดจนถึงที่นี้ครับเราทำอะไรบ้างแล้วครับ so all the way everything up to here we have done already ทั้งหมดจนถึงที่นั้นทำแล้วครับ okay now for React cool so now for Reactทำอะไรบ้างครับ
จะทำ npm init npm install react in react dom และ npm install webpack webpack cli and webpack dev server โอเคทีเด็กจะเขียนว่า npm init และแสดงว่าจะเกิดอะไรครับโอเค so ข้างใน front end อันนี้ทั้งหมดข้างใน front end so ผมจะแค่แสดงว่าที่นี่มี front end folder ที่นี่มี front end folder มี static มี templates และทั้งหมดไฟล์นี้เขียนว่า npm init -y ผมอยากแค่ว่า say yes to all of these ชื่อว่าคือ front end version 1ไม่มี description main file คือ index.js อันนี้สำคัญมากเราจะสั่งนี้ในอนาคตมี test script และมี keywords author และ license โอเค cool อันนี้ทั้งหมดถูกต้องครับทำอะไรบ้างสั่ง package.json that's it awesome so that's all whoops that was not what I wanted to do okay cool สั่ง package.json โอเคหลังจากนั้นจะเขียนว่า npm install -save จะเขียนว่าทีนี้ผมจะลบคำศัพท์ save และแค่เขียนว่า npm install react ขอโทษครับจะเขียนข้างใน folder นี้ครับ so let's move this over a little bit และผมจะลบ install ผมจะลบคำศัพท์ save และตีนี้ npm install react และ react dom และหลังจากนั้นจะเกิดอะไรครับมี dependencies ข้างใน python package หรือข้างใน react package json และมี node modules ด้วยครับข้างใน node modules มี react ที่นี้และมี react dom awesome so node modules และ package lock and package json ทั้งสองไฟล์นี้ update แล้วครับ awesome package lock ไม่ต้องเปลี่ยนไปมีแค่อธิบายว่าfiles คืออะไรข้างใน node modules แค่นั้นครับ awesome so ทำอะไรบ้างอีกหนึ่งครับมี install save dev it doesn't really matter ถ้าอยากใช้ save dev หรือไม่มี save dev แล้วแต่คุณครับเขียนว่า npm install save dev webpack webpack cli และ webpack dev server และข้างใน package json อันนี้จะเปลี่ยนไปและเพิ่มทั้งหมดนี้ได้ด้วยครับ so should be installing and right about there we goมี webpack cli and dev server awesome okay และข้างในมี install babel core so จำเป็นต้องเพิ่ม babel เพราะว่า webpack แค่วิธีของ serve npm data or serve react data babel จะเปลี่ยนไป script เราจะเขียนว่าถึงวิธีข้างใน main.js so จำเป็นต้องเพิ่มทั้งหมดวิธีนี้ด้วยครับ npm install save dev ทั้งหมดไฟล์นี้ babel core babel preset environment babel preset react and babel loader อันนี้จะเปลี่ยนไป script จาก ecmca script หรือ ecma script ถึง JavaScript ธรรมดาครับ awesome ทั้งหมดนั้นติดตั้งแล้วครับ so it should look like this มี dependencies แบบนี้และมี dev dependencies แบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปและอันนี้ข้างใน dependencies หรืออันนี้ข้างใน dev dependencies ไม่เป็นไรครับอันนี้แค่ development so it doesn't matter โอเคเราจะเปลี่ยนไปวิธีข้างใน scripts นิดหน่อยครับจำเป็นต้องเพิ่มวิธีนี้ครับ so start dev webpack dev server ใส่ข้างใน scripts ได้ครับและทีนี้ผมไม่ชอบ start dev ผมจะแค่เขียนว่า dev ทีนี้ก็ได้ครับ so ลบ test เก็บ test แล้วแต่คุณครับถ้าเกิดว่าเก็บ test ล่าสุดอันนี้ comma สำคัญมากจำเป็นต้องใช้ comma ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีจะมี error และจำเป็นต้องใช้ double quote ทีนี้ single quote จะมีปัญหาด้วยครับ so make sure you have double quotes สำคัญมากและล่าสุดมี comma สำคัญมากด้วยครับโอเคหลังจากนั้นนั่นคือเยอะมากจำเป็นต้อง copy
สร้าง WebPack Config.js file so ผมจะสั่ง touch WebPack config.js so ข้างใน webpack.config.js ข้างใน front-end folder ทั้งหมดนี้ข้างใน front-end folder จะ copy ทั้งหมดนี้ครับโอเคและสำคัญมากข้างในไฟล์นี้เราจะเปลี่ยนไปที่นี้ด้วยครับ so ที่นี้เขาเขียนเกี่ยวกับโปรเจกต์ของเขาครับมี djrhr front end source djrhr blah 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 เราจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับ so ผมจะแค่ลบ djhr front end และมีแค่ source index และผมจะลบ front end และมีแค่ static front end และหลังจากนั้นมี public ที่นี้ผมจะลบ public เพราะว่ามีแค่ static front end แค่นั้นครับที่นี้มีแค่ static front end แค่นั้นครับ so จะลบ public โอเคถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า file name ที่นี้คือ main.js เราเขียนว่า file name นั้นที่นี้ครับถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปถึง hello.js ถึง file name อื่นๆเปลี่ยนไปที่นี้ได้ครับโอเคและหลังจากนั้นถ้าเกิดว่ามีไฟล์ JS มี JSX มี NJS เปลี่ยนไปข้างใน Babel Loader ใช้ Babel วิธีเปลี่ยนไปนั้นถึง ECMA scripting ถึง main.js ข้างใน front end ได้ครับ so that's what these rules are กฎหมายนี้เพื่อนั้นกฎที่นี้เพื่อนั้นครับและล่าสุด entry point คืออะไรครับอันนี้คือสำคัญมากยังไม่สั่ง entry point ของเราครับเราจะสั่ง entry point ของindex.js อันนี้ entry point เหมือนกันกับ source ที่นี้กับ index.js และมี app.js so index.js คือ entry point ที่นี้คือสำคัญมากโอเค so ก่อนนั้นผมจะปิดนั้นและข้างในนี้ I'm just going to close out a bunch of these files so it doesn't get confusing for me okay cool มี source index.js มี static front end มี static front end ที่นี้มี main.js awesome okay so จะเกิดอะไรถ้าเกิดว่าผมวิ่งตอนนี้ครับจะมีปัญหาครับเพราะว่าไม่มี source folder แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าจะเกิดอะไรและวิ่งอย่างไรครับที่นี้ข้างใน package JSON มี dev วิธีที่นี้ so ข้างใน front end ของเราครับมี back end แล้วครับ let's just make sure real quick ทั้งหมดนี้ถูกต้องครับ and this is all working จะเปิด console ของเราครับ developer tools และมี console ของเราครับ that's fine failed to load main.js เพราะว่า main.js ไม่มี okay so let's just do a quick npm run dev npm run dev มาจากที่ไหนครับมาจากที่นี้ครับ so ถ้าเกิดว่าเรียกนี้ start :dev หรือ dev แล้วแต่คุณครับเปลี่ยนไปที่นี้ start :dev okay so มีปัญหาครับ so can't find module not found webpack dev server.js fine it's okay ไม่เป็นไรครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ or ยังไม่เพิ่มsource folder ของเราครับและไม่มีทุกต้อง loader ข้างใน files ของเรา so just want to show what will happen และข้างใน front end ไม่มีอะไร okay cool ผมรู้ว่านั่นคือปัญหาครับ and then จำเป็นต้องสั่ง app.js และ front end source so ข้างในนี้ make your front end ข้างใน front end มี source folder และข้างใน source folder จะ touch source index.js so มี source folder ที่นี้มี static folder มี templates folder so ข้างใน source ผมจะแค่ touch index.js และ app.js โอเคข้างใน source มี index.js มี app.js ผมจะแค่ copy ที่นี้ครับข้างใน app.js จะ refactor และข้างในนั้นและผมจะแค่เปลี่ยนไปนิดหน่อยครับ export or มีแค่ function app
ถ้าเกิดว่าอยากเก็บคลาสก็ได้ครับแต่ว่าผมไม่ชอบใช้ classes ผมใช้ function แบบนี้เพราะว่าผมคิดว่าวิธีง่ายกว่าและมีแอปแบบนี้ครับ so there we go และจะ copy ทั้งหมดนี้จาก App.js และใส่ข้างในนี้ได้ครับและเปลี่ยนไปนี้ถึง class name โอเคและเปลี่ยนไปนี้ถึง React และล่าสุดมี index.js so copy ทั้งหมดนี้ได้ครับไปถึง index.js ได้ครับโอเคมีแอปมาแล้ว alright let's try this one more time npm run start dev and มี WebPack dev server ไม่มีครับโอเค so ผมทำผิดที่ไหนครับโอเคผมเห็นว่าปัญหาที่ไหนขอโทษครับผมหาว่า WebPack 4 และ WebPack CLI 3 ไปด้วยกันก่อนนี้มี WebPack version 5 และมี WebPack CLI version 4 อันนี้ไม่ถูกครับถูกต้องคือ WebPack version 4 และ WebPack CLI version 3 หลังจากนั้นเราเข้าไปข้างในนี้และเขียนว่า npm run start dev เหมือนกันจากที่นี้ครับ start dev ที่นี้และหลังจาก start dev ถูกต้องมีวิธีแบบนี้ครับ project is running compiled successfully โอเคหลังจาก compiled successfully ข้างใน static ข้างใน front end มี main.js มาแล้วครับและข้างใน main.js ที่นี้ยาวมากมีหลายสิ่งที่ข้างในไฟล์นี้ครับดูแปลกมากอันนี้แปลจาก JavaScript หรือแปลจาก ECMA ถึง JavaScript ถูกต้องครับ so ใช้ข้างใน web page ได้ครับ so ไม่ต้องเขียนข้างในอะไรข้างใน main.js อันนี้จะ recompile ทุกครั้งโอเค so now ไปถึง web page ของเราได้ครับและเขียนว่าrefresh ที่นี้ let me React is up and working okay cool ถูกต้องที่นี้ครับ so React is up and working compile แล้วครับและข้างในนี้มีวิธีของ is oops โอเคอยากแสดงว่า is hot reloading and React is hot reloading autonomous save ทุกครั้งผมจะ save ไฟล์นี้จะ reload ข้างใน React ด้วยครับ so มี development คล้ายๆกัน npm React ธรรมดาด้วยครับ okay so that is how React และ Python ร่วมกันได้ครับ so เราจะใช้อะไรจาก CRUD React project ของเราครับผมจะแค่ copy ทั้งหมดวิธีจาก App.js ของเราครับข้างในนี้ใช้ทั้งหมดวิธีผมจะสั่ง containers และทั้งหมดนี้และใส่ข้างในไฟล์ของเราครับ Whoa, if I can just copy this correctly ขอโทษครับ there we go copy ทั้งหมดนี้และใส่จากข้างในsource และ App.js so จะลบทั้งหมดนี้ได้ครับและจะเปลี่ยนไป containers ไม่ได้ใช้ container จำเป็นต้องใช้ div และ class name คือ container ลบจากที่นี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ bootstrap ข้างใน React ใช้มีปัญหาเยอะมากและทำงานไม่ถูกต้องตอนนี้ครับ so ดีขึ้นถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปทั้งหมดนี้ถึงวิธีHTML ธรรมดาและเพิ่ม bootstrap class names ที่นี้ดีขึ้น input group form control ลบ input group จากที่นี้และมี form ที่นี้ so จะเปลี่ยนไปนี้แล้ว input และทั้งหมดอื่นๆธรรมดาครับเปลี่ยนไป button ถึง button ธรรมดา
และทีนี้มี card เปลี่ยนไปนี่ถึง div class name คือ card และมี row เปลี่ยนไปนี่ถึง div class name คือ row ลบนี้ได้ครับและ column นี้เปลี่ยนไปทั้งหมด column ถึง div และนี่ class name column class name column and column 2และ column 2และเปลี่ยนไป button ทีนี้ถึง button ธรรมดาครับ and oh no on submit handler ทั้งหมดนี้ยังไม่เขียน so we can copy ทั้งหมดจากที่นี้ copy function ทั้งหมด copy จากที่นี้ข้างใน App.js ข้างใน function ใส่ทั้งหมดข้างบนได้และข้างบนมี import มี use state มี use effect และ from React okay awesome มี interpose CSS ดูไม่ถูกต้องและผมคิดว่ามีปัญหากับ CSS styling ทีนี้ and let's change this one to form control class name oops form control และ input group คือถูกต้องครับ and there we go และเปลี่ยนไปนี่ถึง variant class name btn info และที่นี่ btn primary there we go ดูถูกต้องครับ awesome และตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราไปถึง use effect มี post ที่นั่นครับohขอโทษครับจะไม่ต้องเปลี่ยนไป URL ที่นี้ถึง localhost และหลังจากนั้นจะมีวิธีที่นี้ผมจะทำความสะอาดCSS นิดหน่อยครับ let's get rid of all the CSS and there we go ดูดีขึ้นและจะเปลี่ยนไปข้างในไม่มี index ข้างใน App.js เปลี่ยนไป button ที่นี้เปลี่ยนไปนี่ถึง variant class name คือ btn danger และ btn info โอเคดูดีขึ้น so update มี update ที่นี่มี delete ที่นี่ก็ได้ครับและลบจากที่นี่ได้ครับและ submit ได้ submit มีหลายสิ่งที่นั่นและที่นี้ post list มีหลายสิ่งที่นี่ด้วยครับ so with that I know that was a lot แค่อยากแสดงว่าทั้งหมดวิธีถูกต้องครับและไม่ต้องใช้ cores ใช้ localhost ที่นี่ใช้ localhost ที่นี่ทั้งสองวิธีก็ได้ครับถ้าเกิดว่าพยายามมาจาก 127.0.0.1 อันนี้ไม่ถูกต้องเพราะว่า access to fetch 127 อันนี้เป็น cores violation policy แค่จำเป็นต้องเปลี่ยนไป 127 ที่นี่ถึง localhost ได้ครับเพราะว่าที่นี่คือ localhost so ที่นี่เรียกว่า localhost ก็ได้และทั้งหมดนี้อัปเดตแล้วครับและข้างในนี้เปลี่ยนไปข้างในApp.js เปลี่ยนถึงวิธี bootstrap HTML วิธี
เพราะว่าข้างใน React หรือข้างใน WebPack หรือข้างใน Babel ทั้งหมดนั้นวิธีเป็นไม่ถูกต้องไม่ทำงานถูกต้องก็ใช้วิธีดีขึ้นถ้าเกิดว่าเราจะใช้ Bootstrap ข้างใน HTML directly ตรงๆครับข้างในนี้ and เราเพิ่ม main.js ข้างในนี้ so แค่อยากทบทวนเราทำอะไรบ้างครับเพราะว่าทำเยอะมากข้างในโปรเจกต์นี้ครับ okay so what did we do ที่แรกมี folder หมดไปมี Django React Full Integration Project และข้างใน Django React Full Integration Project มี backend folder มีทั้งหมดวิธีข้างใน backend อันนี้คือ Django Project จริงๆครับ Django Project backend มี virtual environment และข้างใน backend project ของเราครับมี3 folder จะสร้าง folder ที่แรกคือ backend อันนี้มากับ Django Start Project มี settings file มี URLs มีทั้งหมดbackend ของ Django ที่นี่ครับถูกต้องครับและหลังจากนั้นมี posts folder ด้วยครับข้างใน post folder มี API folder เราสร้างนี้ในวิดีโอก่อนครับ so เราใช้วิธีนั้นอีกครั้งครับและเราทำงานทั้งหมดข้างใน front end folder ของเราครับโอเค so front end folder เราทำอะไรบ้างครับที่แรกเราติดตั้ง URLs กับ views กับ templates ไม่มีอะไรกับ npm ข้างในทั้งหมดนั้นมีแค่ URL เรียกถึง index.html or index function และ index function เรียกว่า frontend index.html อันนี้ทั้งหมดคือ Django ธรรมดาครับแต่ index.html จะกลับข้อมูลนี้ครับโอเคไม่เป็นไรครับและหลังจากเราติดตั้งนั้นเราติดตั้ง static css และ setup bootstrap or setup html ที่นี่ครับและหลังจากนั้นเราทำ npm init ทำอะไรบ้างครับสร้างไฟล์นี้ครับจนถึงที่นี่ครับ so จริงๆไม่สร้างทั้งหมดนี้สร้างจนถึง license แค่นั้นครับเราเพิ่มทั้งหมดข้อมูลที่นี้ครับโอเคและติดตั้งนี้อย่างไรครับจำเป็นต้องใช้ WebPack version 4 และ WebPack CLI copy and paste ข้างในนี้ติดตั้งได้ครับ so I can Control C Control X that out save that และทำอะไรบ้างลบ node modules ได้ครับ so if I do an rm-rf node modules ทำได้ครับและ rm-rf rm package lock json ทำได้ครับตอนนี้มี package json ไม่มีอะไร node modules ข้างในนี้และใส่ข้อมูลข้างในนี้ได้ครับมี dependencies ใส่ข้างในนี้ตรงๆได้ครับและข้างในนี้หลังจากผมจะ save เขียนว่าข้างใน front end npm install เขียนแบบนี้ได้ครับและจะสร้าง node modules folder ข้างในนี้แล้วครับ so node modules folder จะมาระหว่าง migrations และ source and we should be still loading and there we go มี node modules ที่นี่ทั้งหมด package install แล้วและหลังจากนั้นมี package lock.json จะมาด้วยหลังจากนี้ set แล้วครับ so นี่ package lock ที่นี่หลังจากนั้นมีวิธีของทำอะไรบ้างข้างใน json เราใส่ start dev webpack dev server --config webpack config.js เราจะใช้ config ไฟล์ของ webpack ที่ไหนครับจากที่นี่ครับเรา copy นี้จากที่ไหนจากไฟล์นี้ครับ so เราทำอะไรบ้างครับมี entry point เราสั่ง entry point ผมจะอธิบายนั้นในอนาคตนิดหน่อยในนิดเดียวและมี output ที่ไหนครับเปลี่ยนไป output มี static front end เพราะว่าข้างในนี้มี static มี front end มี main.js ข้างในนี้ครับอันนี้คือไฟล์ name ของ main.js และอันนี้คือ front end จะใช้ main.js ที่ไหนครับโอเคและหลังจากนั้นไม่ต้องเปลี่ยนไปอะไรข้างในนี้แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าถ้าเรามี .js .jsx .mjs จะเปลี่ยนไปนั้นถึง ECMA script
ใส่ข้างใน main.js ได้ครับและอันนี้สำคัญมาก dev server write to disk true เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เขียน write to disk Django จะไม่รู้ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปหรือไม่ส่วนนี้สำคัญมาก so หลังจากทั้งหมดเขียนนี้ครับเราแค่สร้าง source folder ของเราครับและข้างใน index.js อันนี้แปลกนิดหน่อยไม่ได้ใช้ react-dom.render เพราะว่า react-dom.render จะไม่มีทุกครับจะมีปัญหาครับ so if we tried react-dom here so react ถ้าเกิดว่าพยายามใช้ import react-dom from react-dom และใช้ react-dom.render ที่นี้จะมีปัญหาครับ so จะแสดงว่าข้างในนี้มีปัญหาอะไรครับ let's start this up again npm start dev และ compile แล้ว cool refresh ที่นี้ and uncaught reference react-dom is not defined oh maybe I didn't check it correctly react-dom แบบนี้okay react-dom is not defined อันนี้แปลกมากไม่รู้ทำไม react-dom is not defined เพราะว่าผมคิดว่าควรมีคล้ายๆกันวิธีนี้ครับแต่ว่าจริงๆไม่มีครับ so if I go back to my index.js react-dom and index.js here if I just copy this whole thing I would think ผมคิดว่าควรมีเหมือนกันแต่ว่าจริงๆlet's do this. There we go. Maybe I had a typo, but there we go. So we can use that correctly. And there we go. So we can use something very similar. All right. So with that, แค่หลังจากนั้นมี App.js ทีนี้มี App.js ใช้วิธีทั้งหมดอื่นๆจากไม่ต้องใช้ component ข้างบนทีนี้มีใช้ React ใช้ use state use effect และทั้งหมด function จากก่อนใช้ข้างในนี้ได้ครับและเรา refactor นิดหน่อยเพราะว่าเราใช้ class names และ divs ธรรมดาครับเพราะว่าใส่ bootstrap ข้างใน React เป็นวิธีลำบากมากเกินไปครับ so ไม่อยากแสดงใช้นานอย่างไรครับเพราะว่าเป็นอธิบายว่าในภาษาไทยไม่รู้ but a lot of things break all right so with that ทั้งหมดนี้ถูกต้องครับ and we have our back end the front end ถูกต้องครับทีนี้มี updated และมีทีนี้ลายสิ่งที่ลบได้ครับ and we can get rid of these console logs as well and we have a full functioning project console ที่ไหนครับ oh it's 113 and 117 there it is console log noneและ console log none there we go submit and get rid of these so แปลกนิดหน่อยทีนี้เขียนว่า line 165แต่ว่าหรือว่าทางในนี้ line 146 the extra padding I'm still not sure where it comes from แต่ว่าแค่รู้อาจจะเขียนว่าที่นี้ไม่ถูกต้อง so we can delete these and we are good to go so I know that was a lot very confusing follow this article follow ได้ครับแต่ว่าจำได้เปลี่ยนไป version ของ WebPack และ WebPack CLI ถึงวิธี version 4 version 3 and version 4 and version 3 และนี่ WebPack version WebPack Dev Server version 3ก็ได้ครับผมจะใส่ทั้งหมดข้างใน GitHub ด้วยครับและถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody